วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำเค้กกล้วยหอมให้ดูเซ็กซี่มากกว่าเดิมด้วยการที่เราจะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็น naked cake ครับ naked cake คืออะไร naked cake นะครับก็คือเป็นเค้กเปลือยครับเราจะไม่ได้เอา frosting หรือ glaze นะครับไปเคลือบเขามันก็จะเป็นเค้กเปลือยๆเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยครับเดี๋ยวเราจะร่อนของแห้งก่อนนะครับก็คือแป้งผงฟูไม่ว่าจะเป็นเบกกิ้งโซดากับเบกกิ้งพาวเดอร์พอร่อนแป้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไข่เนี่ยไปตีกับน้ำตาลพอไข่เป็นสีแบบนี้แล้วนะครับเพลแบบนี้เราก็ใส่เนยกับนมตามลงไปแล้วก็ผสมให้เข้ากันครับเราก็จะใช้ส้อมนะครับในการบี้เขากล้วยนี่นะครับพอเละแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ปกติแล้วนะครับในการทำเค้กกล้วยหอมเนี่ยเขาก็จะใช้กล้วยที่ค่อนข้างที่จะงอมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากให้สีเนี่ยมันสวยขาวก็ใช้กล้วยแบบนี้ก็ได้ครับพอเราบดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราก็จะผสมลงไปในของเหลวที่เราได้ผสมเอาไว้ตั้งแต่แรกเดี๋ยวเราจะใส่แป้งที่เราร่อนเอาไว้ตามลงไปเลยทริคตอนนี้นะครับก็คือเราอย่าตีแป้งเนี่ยนานเกินไปเพราะไม่งั้นเนี่ยทำให้เค้กนะครับเกิดความยุบตัวได้เดี๋ยวเราจะฉีดคุกกิ้งสเปรย์นะครับลงไปในพาร์ชเมนต์ที่เราเตรียมเอาไว้เพราะว่าเค้กเนี่ยจะได้ไม่ติดเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเตาอบที่180องศานะครับประมาณ20นาทีเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ให้เย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาตีครีมชีสฟรอสติ้งกันครับเดี๋ยวเราจะใช้ครีมชีสนะครับที่พักเอาไว้อยู่ในอุณหภูมิห้องเดี๋ยวเราจะใส่ไอซิ่งตามลงไปเลยนะครับแค่นี้เลยครับครีมชีสฟรอสติ้งของเราก็เสร็จแล้วโอเคครับหลังจากที่เราตีครีมชีสฟรอสติ้งของเราเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตัดเค้กเพื่อมาประกอบร่างกันพอเราตัดเค้กเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้น้ำเชื่อมที่ผมทำเอาไว้แล้วเนี่ยปะลงไปเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็สามารถเก็บเค้กให้มีความชุ่มชื้นเนี่ยได้นานมากขึ้นโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาครีมชีสฟรอสติ้งนะครับใส่ลงไปแล้วเราก็ใช้สปาตูล่าปาดเขาให้เรียบเท่ากันแล้วเราก็เอาชั้นที่2เนี่ยวางลงไปเราจะแต่งเค้กข้างหน้านะครับโดยการใช้ครีมชีสฟรอสติ้งเหมือนเดิมอันนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ในตู้เย็นแล้วระหว่างนั้นเราจะมาทำกล้วยคาราเมลครับเดี๋ยวเราจะใช้น้ำตาลนะครับเทลงไปเป็นการทำคาราเมลแบบไดร์คาราเมลนะครับพอคาราเมลของเราเริ่มใกล้ได้นะครับเป็นสีน้ำตาลอ่อนนิดนึงให้เราเบาไฟนะครับแล้วก็ใช้กล้วย1ชิ้นเนี่ยวางลงไปเลยครับ เ
ตอนนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาประกอบร่างกันเดี๋ยวเราจะใช้อัลมอนด์โรยบนหน้าของเขาแล้วก็กล้วยคาราเมลที่เราทำเอาไว้ครับเสร็จแล้วนะครับกับ Naked Banana Cake ครับเสร็จแล้วนะครับ Naked Banana Cake แค่เราคิดนอกกรอบพลิกแพลงนิดเดียวนะครับก็ทำให้เค้กกล้วยหอมธรรมดานะครับกลายมาเป็น Naked Banana Cake แบบนี้นี่เดี๋ยวจะขอลองชิมหน่อยนึงใช้คาราเมลของกล้วยนะครับเข้ากันมากๆครับคือพอกล้วยเนี่ยนะครับโดนกลิ่นของคาราเมลแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นไหม้หอมๆแต่ยังมีความหวานอยู่มาตัดกับรสชาติเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับของครีมชีสแล้วก็รสชาติของถั่วแอลมอนด์นี่เพอร์เฟกต์มากๆเลยแล้วก็ถ้าใครนะครับที่อยากจะแก้เลี่ยนหรือกลัวฝืดคอนะครับก็กินคู่กับชาสักนิดนึงถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ก็เอาเราไปทำดูนะครับทริคนี้ by Top ครับกล้วย